รื่องบินไปอวกาศไม่ได้คุณเข้าใจผิดแล้วเครื่องบินทั่วไปบินได้สูงแค่ไหนกันแน่แล้วการจะไปถึงอวกาศมันซับซ้อนกว่าที่คิดมากเลยจริงไหมยิ่งสูงอากาศยิ่งบางเครื่องยนต์ไอพ่นต้องใช้อากาศในการทำงานบินสูงมากไม่ได้เลยทำให้เครื่องบินพาณิชย์ไปได้แค่ระดับหนึ่งเท่านั้นแต่ยังมีเครื่องบินบางประเภทที่ออกแบบมาเพื่อไปได้สูงกว่านั้นอีกเยอะนะจริงๆแล้วเครื่องบินทั่วไปบินขึ้นไปไม่ถึงอวกาศเพราะอวกาศจะเริ่มต้นที่เส้นคาร์มาน100 กิโลเมตรจากพื้นดินซึ่งอากาศแทบไม่มีเลยเครื่องบินธรรมดาไปไม่ถึงแน่นอนต้องใช้ยานอวกาศที่ขับเคลื่อนด้วยจรวดเท่านั้นแหละและนี่คือคำตอบว่าแม้เครื่องบินโดยสารทั่วไปจะไปไม่ถึงแต่อย่างเครื่องบินอวกาศบางประเภทที่ผสมเทคโนโลยีจรวดก็สามารถทะยานขึ้นสู่ขอบอวกาศและกลับมาได้สำเร็จมันจึงไม่ใช่เครื่องบินที่คุณคุ้นเคยกันแน่นอนกดติดตามไว้เลยมีเรื่องสนุกแบบนี้รอเล่าอีกเพียบ